ดาวเอ้ยดาวขั้นเขียวขั้นเขียวมันหมูดาวหมูดาวเดือนครับตอนกำลัง3-4 เดือนมันมุ่งแมนเบอร์ดีไอ้ที่เสียเราเก่าหมูดาวอันนั้นพ่มสเปรย์สิไปเป็นหลังเป็นนิดสอดครับบ่หยอกเพื่อนเมือกสิเตะหลังไงนี่เตะขาหลังได้นี่สิร้อยเตะเอาได้นี่เสียใจบ่ได้กินดอกต้องสร้างแล้วไปนะครับดังไม่ยืดมีขึ้นเลยนี่หอดแม่ยืดผมตบหูมันน่ารักดีแม่ตัวแม่ตบหูมันเป็นตบหูหรือแม่ขึ้นหัวตบหูซื้อขึ้นเลยไปไหนทุเรียนหน่อยมายังมากันดันเกิดมาตอนไหนก็ไม่ผ่านแล้วเขาไปไกลเนี่ยมันมีอาหารแล้วมันถูกปากม่วงมันดื้อครับก็หน่อยมันดื้อแต่มันมีอาหารแล้วมันปากทางนั้นดิบ่มีร้านอาหารนั่นเองมองครับแล้วผมเป็นผู้จัดการเงินแล้วผมตรวจถาก่อนไหมเนาะถาก่อนโอ้มันนี่คนไปเดินไปยางมากมันแค่เด็กยิงของในคนมันเกิดการเททิ้งแต่มึงเขาไปเด็กปันไหนเนี่ยมันแค่เด็กกินไปอย่างป่วยแสงรถเต็มรถทุกอย่างเลยนะรถเต็มกระตาเลย3,500 สางเดียวกับ20 บาทอยากหยอกเอาหมูกล้วยมันนะครับกล้วยเขาเย็บที่เขาฝากว่าน่ะกำลังมันประทุกเขาทำดีมันนะครับดีตามทำบุญน้อยๆอะไรก็ไปเรื่องช่วงไปเห็นมันเสียหายหวังว่ามันติดก้นตัวทำธรรมชาติเป็นมันตัวน้อยมันจะดูดกินแต่น้ำเนาะครับตัวใหญ่มันติดมันหมดข้าวบ้านเขาดีครับกำลังเตรียมดินกันเลยใช่ไหมฝนตกขึ้นเลยมันเป็นกี่เลยก็ถือว่าเป็น
เสียง งานบ่ขอมาหมดที บ่ได้สตอมันจะทั้ง ว่าพวกนี้พอใจพัน